สวัสดีครับพบกับรายการ AJK Variety รายการดีๆและสาระดีๆทางช่อง AJK Channel ครับตอนนี้นะครับเราจะขึ้นบัสไปยังคุสโกกันแล้วนะครับซึ่งบัสที่เราใช้วันนี้เป็นรถบัสท่องเที่ยวนะครับซึ่งจะแวะตามจุดต่างๆตลอดเส้นทางเลยนะครับไปยังคุสโกใช้เวลาประมาณสัก10 ชั่วโมงในตั๋วตอนแรกบอกรถออก7 โมงเช้าครับแต่พอเอามาทำไมบอกออกตี 5ผมก็งงเหมือนกันดีนะครับที่เจ้าหน้าที่โรงแรมมาปลุกผมตอนตี 4ไม่งั้นนี่ผมแย่แน่เลยไม่ทันแน่เลยนะครับแต่ก็ไม่รู้ละครับผมไปก่อนนะครับมันใกล้เวลาออกแล้วผมรีบมากเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวไปก่อนละกันเดี๋ยวยังไงก็เจอกันต่อละกันนะครับท่านผู้ชมที่ต้องออกเดินทางกันแต่เช้ามืดแบบนี้เพราะทางโชเฟอร์แจ้งว่าในวันนี้จะมีการประท้วงของครูในแถบปูโน่ซึ่งอาจจะมีการปิดถนนประท้วงได้ครับโดยต้องออกมาก่อนเพื่อเลี่ยงเหตุปิดถนนที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองสำหรับระยะทางระหว่างปูโน่และคุสโกนั้นก็ห่างกันร่วมๆ400 กิโลเมตรบนเส้นทางภูเขาสำหรับรถบัสของบริษัท Inca Express ที่ผมใช้บริการนะครับก็นับเป็นรถทัวร์ที่มีบริการนำเที่ยวและมีทัวร์ไกด์ในตัวระหว่างทางเราจะแวะกันทั้งสิ้น4 จุดด้วยกันครับได้แก่อับราลารายาซึ่งเป็นช่องเขาที่มีทิวทัศน์สวยงามอีกทั้งยังเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างจังหวัดปูโน่และคุสโกอีกด้วยก่อนที่จะแวะกันต่อที่เมืองซิกัวนีเพื่อรับประทานอาหารกลางวันแล้วก็ไปกันต่อยังรักชิซึ่งเป็นโบราณสถานของชาวอินคาซึ่งอยู่ระหว่างทางก่อนที่จะแวะยังจุดสุดท้ายที่เมืองแอนดาฮวยลิยัสซึ่งมีโบสถ์ที่ถูกสร้างทับโบราณสถานเดิมของชาวอินคานั่นเองครับสุดท้ายรถจึงพาเราไปส่งที่ท่ารถของบริษัทในนครคุสโกในช่วงบ่ายแก่ๆของวันนั้นใช้เวลาเดินทางรวมประมาณ10 ชั่วโมงจากปูโน่รวมแวะทุกจุดวันนี้ที่ผมมาถึงคุสโกนั้นจะยังไม่มีการเที่ยวหรือสำรวจเมืองนี้นะครับเพราะว่าในวันต่อมาผมมีแผนจะไปยังนอกเมืองก่อนเลยแล้วจะกลับมาเที่ยวคุสโกไหมกลับมาแน่ครับเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกทีในอีก 2-3 วันข้างหน้านะครับจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยละกันนะครับเนี่ยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นจุดแวะพักจุดแรกของรถบัสระหว่างปูโน่ไปคุสโกนะครับซึ่งเป็นทัวริสต์บัสนะครับซึ่งเราจ่ายมาราคา$40หรือ108โซนะครับถ้าเป็นบัสปกติจะไม่มีจอดอย่างนี้นะครับจุดนี้เป็นจุดที่เรียกว่าเป็นช่องเขาที่เรียกว่าลาไรยานะครับซึ่งสูงประมาณ 4,300 เมตรจากน้ำทะเลนะครับก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับเขาให้เราจอด10 นาทีเพราะว่าเรื่องความสูงนะครับก็มีการขายของเต็มไปหมดเลยนะครับดูเป็นแบบนั่นดีนะครับจุดนี้เป็นจุดที่แบ่งระหว่างเขตของ Department Puno แล้วก็ Department Cusco นะครับพ้นจากตรงนี้ไปแล้วเข้าเขต Cusco แล้วเมื่อกี้เหลือไปเห็นป้ายก็เห็นเลยประมาณแค่100 กว่าโลแค่นั้นเองนะครับก็อีกไม่ไกลก็ถึง Cusco แล้วนะครับใกล้แล้วครับท่านผู้ชมจุดต่อไปเป็นจุดที่เรียกว่าซิกวานี่นะครับซึ่งจะเป็นจุดที่เขาจะให้เราแวะทานข้าวกันนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่รักชินะครับซึ่งก็คือเป็นหนึ่งในเมืองโบราณของอินคานะครับซึ่งรอบๆของตัวท่านก็จะเห็นจุดนี้นะครับซึ่งเป็นจุดที่มีชื่อเสียงที่สุดซึ่งสมัยก่อนมันก็คือวัดของชาวอินคาที่เอาไว้บูชาเทพเจ้าซึ่งเป็นเทพเจ้าที่สำคัญที่สุดนะครับซึ่งเป็นเทพเจ้าที่เชื่อกันว่าสร้างพระอาทิตย์สร้างพระจันทร์ขึ้นมานะครับแล้วก็โบสถ์นี้ก็ถูกทำลายตั้งแต่สมัยที่สเปนมายึดครองเป็นอาณานิคมนั่นแหละครับจุดหมายสุดท้ายของเราวันนี้นะครับก็คือเมืองแอนดาอวยลิยัสนั่นเองนะครับความสูงที่เมืองนี้ก็คือ 3,000 เมตรจากน้ำทะเลนะครับทำไมถึงพามาที่นี่เพราะที่นี่มีโบสถ์ที่สร้างในสมัยอาณานิคมที่สวยมากนะครับแล้วก็ใช้สีจากธรรมชาติซึ่งตอนนี้เขากำลังบูรณะซ่อมแซมมันอยู่นะครับเขาไม่ให้เราถ่ายภาพข้างในแต่ว่าก็ค่อนข้างจะน่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าที่ความสูงอย่างเงี้ยคนสเปนอยู่กันได้ดีกว่าที่คุสโกนะครับเพราะว่าที่คุสโกมันสูงเกินไปแล้วอากาศเบาบางเกินไปนะครับ
แล้วก็ที่ในโบสถ์เนี่ยก็คือยังมีการสื่อสารที่น่าสนใจก็คือการพยายามใช้รูปภาพหรือภาษาสัญลักษณ์ของชาวอินคาในการที่พยายามเปลี่ยนศาสนาของชนพื้นเมืองให้กลายเป็นคริสตศาสนิกชนนะครับมาถึงแล้วนะครับตอนนี้สถานีรถบัสของ Inca Express ที่ฟุสโกนะครับก็เมื่อกี้เขาเรียกแท็กซี่ให้อีกสักประมาณไม่กี่นาทีเดี๋ยวคุณจะมาถึงนะครับเดี๋ยวต่อไปจะไปโรงแรมกันเลยนะครับก็เราก็จะไปติดต่อเรื่องทัวร์มาชูพิชูของเราด้วยนะครับก็ใช้เวลาหน่อยนึงเพราะว่าถนนเล็กแคบคนทุกเยอะขับตามพ้นกันไม่หวาดไม่ไหวกันทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปถึงโรงแรมเราค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับท่านผู้ชมถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมคุสโกครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ Plaza de Armas ของคุสโกเนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปจัดการเรื่องทัวร์ที่ผมจะเดินป่าไปมาชูพิชู5 วัน 4 คืนมาก็เพิ่งเรียบร้อยไปนะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องทำตอนแรกก็คือต้องไปซื้อตั๋วที่เรียกว่า Boleto Turistico คือตั๋วสำหรับนักเดินทางนะครับซึ่งใช้ได้10 วันนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้กับสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆได้เป็น10 ที่เลยนะครับทั้งซักเซลวามันแล้วก็โอยันเตตัมโบแล้วก็ปิสัตอะไรพวกนี้นะครับมากมายหลายที่เลยเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะครับราคาปกติ120โซลนะครับแต่ว่าถ้าผมมีบัตรไอซิการ์ดจ่ายแค่70โซลเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปจองกันดีกว่าเพราะปิด6 โมงเย็นนะครับอันนี้นะครับเป็นเมนูที่ผมมากินมื้อแรกในวันนี้ที่ฟุสโกนะครับก็คืออาฮีเดกายีน่านะครับเขาบอกว่าเป็นเมนูที่ยอดฮิตเมนูหนึ่งของเปรูเลยนะครับดูหน้าตาก็น่าทานดีแล้วก็อันนี้เป็นค็อกเทลขึ้นชื่อของเปรูเหมือนกันนะครับคือปิสโกซาวนะครับก็เหล้าที่เป็นคือปิสโกก็คือเป็นบราดีของเปรูนั่นเองนะครับรสชาติก็ใช้ได้เลยนะครับก็เปรี้ยวสมชื่อส่วนนี้นะครับก็เป็นของหวานของที่นี่นะครับดูหน้าตาน่าทานเหมือนกันเขาบอกเป็นของหวานสไตล์เปรูครีมทำมาจากอะไรพอดลืมแล้วเหมือนกันแต่ก็ไปเปิดอ่านอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวขอลองชิมหวานมากชอบไข่รสชาติเขาบอกว่าซอสไข่ด้วยเหมือนมะพร้าวหวานที่รสชาติอ่อนลงแล้วก็ใส่ไข่นะครับสุดยอดจริงๆไอติมไม่ได้ร้อนกับแป้งแถมมาด้วยน่าจะอร่อยมากเลยทีเดียวนะครับแค่ซอสก็อร่อยรสชาตินุ่มมากแล้วนะครับเยี่ยมตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนรถที่เรียกว่าไมโครนะครับซึ่งเราก็มาตรงถนนเส้นที่ห่างไม่ไกลจากโรงแรมมากวันนี้นะครับเราจะไปทัวร์หุบเขาศักดิ์สิทธิ์ที่แรกที่จะไปก็คือโมรายนะครับซึ่งเป็นคล้ายๆกับสถานีเกษตรโบราณของอินคาซึ่งเขาพืชตามความสูงนะครับแล้ววันนี้เราก็แพลนจะไปกันต่อที่ซาลินาสนะครับวิธีไปก็อาจจะยากนิดนึงนะครับแต่เราก็ต้องบอกกับคนขับรถว่าเราจะไปลงเราจะขึ้นไมโครที่ไปทางอูรุบัมบ้านะครับแล้วก็ลงตรงทางเข้าที่จะไปโมรายนะครับก็ต้องบอกเขาราคาเห็นเขาคิดถามเขาบอกว่า7โซลก็โอเคไม่แพงเท่าไหร่และจากจุดนั้นก็จะมีแท็กซี่ไปนะครับก็เรารถออกแล้วเดี๋ยวเราสิงเก็บก่อนละกันนะครับเพราะเริ่มจะไม่สะดวกแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันที่นู่นเลยละกันนะครับอย่างที่ผมกล่าวไปในคลิปเมื่อสักครู่นี้ครับว่าในวันนี้เราไปชุมหุบเขาศักดิ์สิทธิ์หรือ Sacred Valley ซึ่งเป็นบริเวณที่มีโบราณสถานของชาวอินคาเป็นจำนวนมากในอาณาบริเวณที่ใกล้กับคุสโกนั่นเองในวันนี้ผมจะนั่งรถไมโครหรือว่าอารมณ์ประมาณรถตู้บ้านเราเนี่ยครับไปตรงปากทางเข้าโบราณสถานที่ชื่อโมรายซึ่งเป็นสถานีเกษตรโบราณของชาวอินคานั่นเองครับก่อนที่จะโบกแท็กซี่แถวนั้นให้เขาพาไปส่งที่ตัวโบราณสถานเลยพอเที่ยวโมรายเสร็จแล้วก็ให้พี่แท็กซี่คันเดิมเนี่ยแหละครับพาไปยังจุดต่อไปที่ซาลินาสซึ่งเป็นนาเกลือบนภูเขานั่นเองแล้วก็ให้แท็กซี่คันเดียวกันนี้แหละครับพาผมไปส่งยังเมืองชื่ออูรุบัมบ้าซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเพื่อนั่งรถตู้หรือไมโครจากที่เมืองนั้นต่อไปยังอีกเมืองในหุบเขาศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าโอยันเตตัมโบซึ่งเป็นอีกเมืองป้อมปราการของชาวอินคาแต่โบราณอีกทั้งยังเป็นหน้าด่านของการไปเที่ยวมาชูพิกชูของคนส่วนใหญ่อีกด้วยครับแต่ผมยังไม่ได้จะไปมาชูพิกชูในตอนนี้นะครับแค่กะเที่ยวโอยันเตตัมโบเนี้ยเฉยๆเพราะผมมีแผนจะไปมาชูพิกชูโดยการเดินเท้าขึ้นไปซึ่งจะเริ่มเดินทางจากที่คุสโกนั่นเองเราจะค้างกันที่โอยันเตตัมโบนี้1คืนนะครับก่อนที่จะไปต่อยังจุดหมายต่อไปในเช้าวันต่อมาซึ่งก็คือเมืองพิซาก
ซึ่งเป็นอีกเมืองป้อมปราการโบราณของชาวอินคาเช่นเดียวกัน โดยจะนั่งไมโครไปยังอูรุบัมบ้าก่อน แล้วต่อรถบัสท้องถิ่นไปที่ปิซากก่อนที่จะเดินไฮค์ขึ้นไปบนยอดโบราณสถานที่ปิซากนะครับที่ผมได้ยินกิตติศัพท์มาว่าสูงและชันมาก ก่อนที่จะกลับลงมาเป็นพระยาน้อยชมตลาดกลางปิซากและหลังจากนั้นผมก็จะย้อนกลับไปที่โอยันเตตัมโบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อพักผ่อนในคืนวันนั้นก่อนที่จะเดินทางกลับไปคุสโกนะครับโดยการย้อนจากโอยันเตตัมโบผ่านอูรุบัมบ้าในเช้าวันถัดมาประสบการณ์ของผมในหุบเขาศักดิ์สิทธิ์หรือ Sacred Valley นี้จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญทุกท่านติดตามชมพร้อมๆกันต่อได้เลยนะครับที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือโมรายนะครับซึ่งก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นสถานีเกษตรของสมัยอินคานะครับที่ท่านเห็นก็จะเห็นการที่เขาสร้างเป็นชั้นๆเนี่ยนะครับก็เพราะอะไรครับตามไหล่เขาอย่างนี้เพราะว่าในแต่ละชั้นเนี่ยนะครับความสูงเนี่ยต่างกันไปแล้วนอกเหนือจากความสูงนะครับอากาศซึ่งแน่นอนในแต่ละความสูงก็ต้องต่างกันออกไปเช่นกันนะครับก็ที่ต่ำๆก็จะสามารถปลูกพวกพืชเขตร้อนพวกอะไรพวกนี้ดีกว่านะครับส่วนสูงๆก็จะปลูกพืชอีกชนิดหนึ่งกันนะครับก็คือเอาไว้ทดลองการปลูกพืชต่างชนิดกันแล้วก็ไว้ปลูกพืชต่างชนิดกันเพื่อเอาไว้ใช้ด้วยนะครับก็เป็นที่น่าสนใจนะครับส่วนตัวหินนั่นนะก็มีการเรียงกันอย่างดีเห็นบันไดไหมครับท่านก็คือบันไดเป็นหินอย่างเงี้ยนะครับผมว่างานหินของชาวอินคานี่เยี่ยมยอดทีเดียวเขาไม่ใช้ปูนกันเลยนะครับเขาเรียงกันอย่างนั้นแหละครับแล้วมันก็ยังอยู่ยงคงกระพันมาจนถึงทุกวันนี้ได้ผมว่าสุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมที่ต่อไปที่เราจะไปกันก็คือซาลินาซึ่งก็คือเป็นนาเกลือในสมัยอินคาเหมือนกันนะครับชาวอินคานี่มีความสามารถในการทำขั้นบันไดบนไหล่เขาที่น่าทึ่งจริงๆอันนี้ต้องยอมรับเขานะครับสถานที่ต่อมาที่เรามากันนะครับก็คือซาลินาสซึ่งเป็นเหมืองเกลือโบราณนั่นเองเหมืองเกลือนี้นะครับได้รับน้ำที่มีความเข้มข้นของเกลือสูงจากใต้พิภพซึ่งน้ำก็จะถูกปล่อยขังในแอ่งแล้วก็จะมีการลดระดับความสูงลงเรื่อยๆนะครับซึ่งเมื่อได้รับแสงแดดจนเกิดการระเหยเกิดขึ้นเกลือก็จะตกผลึกออกมาแล้วเราก็จะมีการเก็บเกลือจากที่นี่นำไปเพื่อจำหน่ายหรือบริโภคกันนั่นเองนะครับและต่อจากนี้ผมก็ให้แท็กซี่พาไปยังเมืองอูรุบัมบ้าเพื่อขึ้นรถต่อไปยังอุยันเตตัมโบนะครับเดี๋ยวเราไปชมต่อไปกันเลยนะครับที่นี่นะครับท่านผู้ชมก็คือเมืองโอยันเตตัมโบนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่เป็นเมืองสำคัญของอาณาจักรอินคาโบราณแล้วก็มีมีซากปรักหักพังที่สำคัญก็คือโอยันเตตัมโบชื่อเดียวกันเนี่ยนะครับก็จากตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของอินคาเทรลอันมีชื่อเสียงเพื่อไปยังมาชูพิชูอีกด้วยนะครับนี่คือบรรยากาศรอบๆของเมืองนะครับหลังจากที่นั่งรถมาสักพักหนึ่งเราก็มาถึงนะครับเมืองนี้อยู่กลางหุบเขาเลยนะครับบรรยากาศแบบอินคามากๆเดี๋ยววันนี้เราไปดูซากกันดีกว่านะครับแล้วค่อยมาต่อกันครับมาถึงกันแล้วนะครับโอยันเตตัมโบซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นเมืองโบราณของชาวอินคาซึ่งถูกยึดครองโดยปาชาคุติเจ้าผู้ครองอินคานะครับและหลังจากนั้นก็ถูกยึดโดยสเปนต่อมานั่นเองสถานที่แห่งนี้นะครับนับเป็นหน้าด่านของการสำรวจมาชูปิกชูหลังจากที่เราสำรวจตัวโบราณสถานกันจนหนำใจแล้วนะครับในวันนั้นเราก็พักผ่อนชิลๆกันที่เมืองแห่งนี้แหละครับแล้วก็ได้ทานแอนติโคโชซึ่งก็คือหัวใจหมูเสียบไม้ย่างนะครับซึ่งเราก็เคยได้เห็นเมนูนี้กันไปแล้วที่กรุงลาปาสในตอนที่11นะครับและก็ทานอาหารเย็นที่ภัตตาคารชื่อดังก่อนที่จะพักผ่อนเอาแรงในคืนวันนี้เพื่อลุยต่อที่เมืองพิสักในวันรุ่งขึ้นนะครับเชิญติดตามกันต่อได้เลยนะครับวันนี้เราจะไปยังเมืองพิแซกกันนะครับซึ่งเป็นเมืองแห่งตลาดแล้วก็มีโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งด้วยนะครับก็ต้องนั่งบัสมาต่อที่อูรุบัมบ้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนบัสที่นี่ซึ่งสภาพรถบัสนะครับก็เหมือนแบบรถบัสตามต่างจังหวัดบ้านเราเลยนะครับน่าสนใจดีเหมือนกันการมาอย่างนี้นะครับน่าจะอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงพิสักนะครับเราคงต้องรอให้รถเต็มก่อนแล้วก็ออกเช่นเคยเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับเนี่ยนะครับท่านผู้ชมตลาดของเมืองพิแซกนะครับซึ่งวันอาทิตย์นี่เป็นวันที่มีตลาดซึ่งผมก็มาถูกวันพอดีเลยนะครับก็จะมีชาวบ้านมา
ขายของขายนู่นขายนี่นะครับรวมไปถึงเครื่องหัตถกรรมทั้งหลายแหละด้วยนะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ มาทั้งทีมาลองกินอะไรของชาวบ้านที่นี่ดีกว่านะครับก็เนี่ยนะครับอาหารเช้าของแบบคนแถวนี้นะครับเห็นเมื่อกี้ถามเขาบอกว่าเรียกว่าคาวโดนะครับราคาก็5โซลผมว่าน่าลองดีนะครับก็ดูเหมือนจะเป็นซุปมีมันฝรั่งแล้วก็มีไก่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับพวกเนื้อเดี๋ยวเราลองกันดีกว่าแล้วผมว่าน่าสนใจดีไหนๆมาตลาดอย่างนี้เราก็ต้องลองที่มันท้องถิ่นจริงไหมครับคุณผู้ชมมาแล้วนะครับลองชิมกันเลยครับท่านผู้ชมรสชาติของน้ำซุปนะครับผมก็ว่าก็เหมือนน้ำซุปทั่วไปนะครับแต่ก็เป็นอะไรที่โอเคสำหรับการกินตอนเช้าดีนะครับอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยกินอย่างนี้ตอนเช้าเยี่ยมเลยนะครับท่านผู้ชมเยี่ยมครับน้ำจิ้มตัวนี้นะครับเป็นน้ำจิ้มที่รสชาติค่อนข้างเผ็ดนะครับเมื่อกี้ผมจะพยายามใส่3ช้อนคนข้างๆบอกว่าอย่าใส่มากกว่านั้นเพราะว่ามันจะเผ็ดมากถ้าขนาดผมบอกว่าผมมาจากเมืองไทยนะอาหารมันก็เผ็ดอยู่แล้วแต่มันก็รสชาติเผ็ดทีเดียวครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือพริกอะไรกันแน่เขาบอกว่าเรียกว่าอาฮีนะครับถ้าภาษาเกชัวเรียกว่าโกเซียมาอินเกชัวอุจูกุตะนะครับก็มันจะทำให้ไอ้นี่รสชาติดีขึ้นมาอีกเป็นกองเลยล่ะครับแบบไม่ต่างอะไรกับอาหารไทยเลยถ้าใส่สัก2-3 ช้อนนะครับเยี่ยมครับอาหารประเทศนี้นี่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมกลับไปเนี่ยแผนลดน้ำหนักของผมคงพังไม่เป็นท่าแน่ๆกินตลอดเลยครับท่านผู้ชมกินอย่างนั้นนะครับมาที่นี่ยังไงก็ต้องกินครับท่านผู้ชมอาหารที่นี่มันเยี่ยมจริงครับสาเหตุที่นี่โด่งดังนะครับก็เพราะว่าเป็นตลาดขายเครื่องหัตถกรรมนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันตลาดด้วยก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้าประมาณเกือบจะ9 โมงตลาดก็เพิ่งจะเริ่มเปิดนะครับตามไกด์บุ๊กก็บอกว่านักท่องเที่ยวจะมาลงเยอะมากเลยแต่นี่เราโชคดีนะครับที่เรามาก่อนที่พวกทัวร์พวกอะไรพวกนี้จะมาลงนะครับไม่อย่างนั้นคงจะวุ่นวายตลาดแตกกันแน่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับงานหัตถกรรมที่นี่ก็น่าสนใจกันทั้งนั้นนะครับทานข้าวเช้าเอาแรงกันเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาเดินขึ้นพิสักกันแล้วครับที่นี่ผมได้ยินกิตติศัพท์มานานมากแล้วว่าทั้งชันทั้งโหดแล้วมันก็โหดจริงนะครับภาพที่ท่านเห็นตรงนี้อาจจะไม่เท่ากับที่ได้มาเดินจริงมันสุดยอดแห่งความเหนื่อยเลยนะครับสุดท้ายแล้วผมจะเดินขึ้นถึงหรือไม่เดี๋ยวไปชมกันต่อได้เลยนะครับโอ้ท่านผู้ชมครับกว่าจะปีนขึ้นมาถึงตรงนี้นี่ยังไม่ถึงข้างบนเลยนะครับเขาบอกว่า2 ชั่วโมงระยะทางแค่3 กิโลเมตรที่จะปีนขึ้นไปดูพิสักเหนื่อยเหลือเกินครับทางก็ชันแต่ยังไงก็เหอะผมใกล้ถึงแล้วยังไงผมต้องไปต่อเดี๋ยวเจอกันข้างบนพิสักแล้วกันนะครับท่านผู้ชมหลังจากเดินกันมาเกือบ2 ชั่วโมงนะครับในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับพิสักนะครับซึ่งโอเคครับนี่ก็คือหนึ่งในโบราณสถานของอินคาเหมือนกับโอเยนเตตัมโบที่เราดูกันเมื่อวานเนี่ยนะครับลำธารตรงนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็ไหลมาจากด้านบนนะครับแล้วก็จะไหลลงไปทางข้างล่างเพื่อหล่อเลี้ยงฟาร์มขั้นบันไดที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นแค่ขั้นบันไดเดียวนะครับมีเป็น3-4 อันอ้อมเขาไปเลยนะครับคุณจะเห็นว่าโบราณสถานแห่งนี้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกวัดวาอารามสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวอินคานะครับก็เอาไว้ทำการบูชายันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ท่านจะสังเกตว่างานหินของชาวอินคานี่ค่อนข้างจะเป็นระเบียบมากหินตัดมาอย่างได้สัดส่วนแล้วก็เรียงกันโดยที่ไม่ใช้ปูนไม่ใช้ซีเมนต์เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับท่านผู้ชมเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากเขาว่ากันว่าเราไม่สามารถที่จะเอามีดเสียบเข้าไประหว่างหินได้เลยนะครับผมก็ยังไม่รอนะครับแต่ว่าผมว่าเป็นอะไรที่มันดูแล้วแบบว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับคนสมัยนั้นไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่แลกเปลี่ยนกับโลกตะวันออกในยุคโบราณเลยนะครับแต่ก็เขายังสามารถที่จะสร้างโบราณสถานอันยิ่งใหญ่มาให้เชิญชมขนาดนี้ได้สำหรับผู้ที่สร้างสถานที่อย่างนี้นะครับก็คืออินคาปาชากุตินั่นเองนะครับก็ท่านนี้อีกแล้วนะครับเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งอินคาจริงๆนะครับปาชากุตินะครับแต่ว่าผมเหนื่อยเหลือเกินแต่ก็มาถึงอย่างนี้พอได้เห็นวิวนี้ตั้งแต่พอได้เห็นวิวของปิแซกตอนที่ใกล้จะมาถึงนี่ผมรู้สึกหายเหนื่อยปิดทิ้งเลยครับที่เดินมา2 ชั่วโมงไม่สูญเปล่าหรอกครับท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆครับผมขึ้นไปดูต่อดีกว่าครับ
ผู้ชมครับเมื่อเช้าเนี้ยยังเงียบๆอยู่เลยนะครับแป๊บเดียวมาตอนเที่ยงคึกคักนะครับท่านผู้ชมเต็มไปด้วยชีวิตชีวาสีสันผู้คนจับจ่ายใช้สอยทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนท้องถิ่นนะครับเป็นภาพที่น่าดูเหลือเกินนะครับมีความสุขจริงครับวันนี้มาเดินที่นี่นับได้ว่าเป็นรางวัลอย่างหนึ่งหลังจากที่เราเดินลงมาจากพิแซกได้เลยนะครับอันนี้คือของหวานของร้านนี้นะครับทาโรสคนเลเช่ถ้าแปลเป็นไทยก็คือข้าวกับนมนั่นเองนะครับแต่ดมกลิ่นดูไม่เหมือนนมกลิ่นจะมีกลิ่นนิดๆนะครับรสชาติจะเป็นยังไงนะผมต้องลองชิมดูผมไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงดูจากช้อนก็จะมีข้าวมีโกโก้นิดหน่อยด้วยนะครับแล้วก็มีไอ้นี่เหมือนเป็นอบเชยมากกว่ามินท์นะครับกลิ่นมันเป็นกลิ่นเครื่องเทศน่าสนใจมากรสชาติมีกลิ่นหอมเครื่องเทศนิดๆแล้วก็จะออกหวานๆนะครับกลมกล่อมใช้ได้เหมือนกันนะครับผมว่าสูตรนี้เป็นสูตรรวมของบรรดานักท่องเที่ยวเลยนักท่องเที่ยวร้อยทั้งร้อยที่มาถึงคุสโกนะครับก็จะต้องมากันตรงนี้เป็นที่แรกนะครับเดี๋ยวชิมดูก่อนรสชาติเป็นยังไงก็เดินขึ้นเขาสักประมาณ20 นาทีนะครับก็จะมาถึงจุดนี้ที่เรียกว่าแซกซาฮัวแมนนะครับ